มเรียบซัวจ้าสุดสดายบงปอนต่อคณีจูบจมูกนึกขยมติดหายแทนนี้คือเยอะหมกย้ำชากระดาอันตงมาแรกไปได้จมูกนึกตะกวนจมูกนังใบจึงยำใบไงตรองต่อคณีจังเทียมยำให้นะบงปอนโอ้ยตะโนนะตรงเรื่องติดติดแม่มันได้รู้เชียดวิ่งกับสรี
ជម្រាបលា បងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួបជាមួយនឹងខ្ញុំនៅវីដេអូថ្មីអរគុណ